Pressure Switch รุ่น DG 50U-3 สินค้านำเข้าจากเยอรมัน วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบสินค้าแท้และสินค้าลอกเลียนแบบ สังเกตง่ายๆจาก 1. ตัวหนังสือยี่ห้อ Homeschilder ของแท้ ตัวอักษรจะเงาและเรียบ ส่วนของลอกเลียนแบบ ตัวอักษรจะขรุขระและไม่เรียบค่ะ ส่วนที่ 2 นะคะ มาดูตัวหนังสือที่หน้าปัดค่ะ ของแท้ ตัวหนังสือจะชัดเจนค่ะ ส่วนของลอกเลียนแบบนะคะ ตัวหนังสือจะไม่ชัดเจนค่ะหลุดลอกค่ะ มาสังเกตส่วนที่ 3 กันนะคะ สังเกตที่ขนาดรูเพชเชอร์เข้าค่ะ ตรงนี้นะคะ ขนาดรูของแท้จะ 0.5 มิลค่ะ ส่วนของลอกเลียนแบบจะ 1 มิลค่ะ สังเกตส่วนที่ 4 นะคะ ฐานรองค่ะ ฐานรองอลูมิเนียม สินค้าแท้จะมีสีเข้มค่ะ ลักษณะเหมือนเก็บสินค้าไว้นานนะคะ ส่วนของลอกเลียนแบบนะคะ จะสีอ่อนลักษณะเหมือนสินค้าใหม่เลยค่ะ ค่ะ สินค้าจากทางเราเป็นสินค้า100%ของแท้ค่ะ สนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามนามบัตรเลยนะคะ